ามาดูบรรยากาศนะครับหาดสวนสนอันนู้นเกาะเสม็ดทางนู้นก็เป็นพวกหมู่เกาะที่ไปดำน้ำกันนะครับเกาะทะลุเกาะกุดดีอะไรพวกนี้ครับน้ำใสมากครับวันนี้ท้องฟ้าสดหาดสวนสนนี่ก็อยู่ระหว่างบ้านเพกับหาดแม่พิมพ์นะครับอยู่ระหว่างทางฟ้าสวยมาก